อ้ายเสือถอยก่อน2 ยกน็อกคาเวทีจากกรณีศึกจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วระหว่างคู่เอกมหาอำนาจสหรัฐกับจีนโดยมี180ชาติทั่วโลกต่างโดนฟาดลูกหลงภาษีศุลกากรนำเข้าของสหรัฐในอัตราตั้งแต่ 10% ถึง 50%แต่ไม่มีชาติใดที่โดนจีนกำหนดอัตราภาษีนำเข้าแบบนี้แถมจีนปลอดภาษี 0% ชาติในแอฟริกาอีกด้วยทำให้ทั้งโลกกลายเป็นกองเชียร์จีนไปโดยปริยายจึงควรดูลีลาระดับบรมครูอย่างจีนว่าเขามีวิธีการต่อสู้กับสหรัฐอดีตแชมป์อย่างไร 1. จุดอ่อนเศรษฐกิจสหรัฐที่ทำให้เกิดวิกฤตเลวร้ายครบองค์ประกอบ3ประการแล้วคืออัตราภาษีศุลกากรทำให้หุ้นในตลาดหลักทรัพย์เอกชนร่วงลดลงไปแล้วกว่า 10% มูลค่าหายไป 11.1 ล้านล้านดอลลาร์หรือราว 38% ของ GDP มือมืดใช้ข้อมูลวงในทางนโยบายทุบราคาหุ้นให้ร่วงหนักเพื่อช้อนซื้อในราคาถูกๆแล้วเปลี่ยนนโยบายรายวันขายหุ้นทำกำไรมหาศาลแมลงเม่าถูกเผาเรียบแต่ตลาดหุ้นจีนพุ่งบวกเพิ่มขึ้นสวนทางกัน 2. พันธบัตรสหรัฐที่จีนเป็นเจ้าหนี้มูลค่า 761,000 ล้านดอลลาร์ใช้หมุนเวียนชำระการค้าระหว่างประเทศและอัตราแลกเปลี่ยนจีนปล่อยหมัดเด็ดเทขายรวดเดียว 50,000 ล้านดอลลาร์กระตุ้นให้บรรดาเฮดฟันญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าหนี้อเมริกามูลค่า 1.08 ล้านล้านดอลลาร์เทขายพันธบัตรสหรัฐลุกลามเป็นไฟลามทุ่งไปทั่วโลกในวันเดียวเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเงินสดหรือทองคำส่งผลให้พันธบัตรสหรัฐราคาร่วงลงอย่างหนักตกต่ำที่สุดในรอบ 40 ปีขาดความเชื่อมั่นจากทั้งโลกบีบให้ต้องจ่ายผลตอบแทนหรือบอนด์ยิลด์ในอัตราพุ่งสูงขึ้นมากกว่า 5% กองทุนเงินลงทุนของสถาบันต่างๆและเงินออมสหรัฐต่างอยู่ในนั้นเกิดความเสียหายย่อยยับ 3. เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับทองคำที่ราคาพุ่งขึ้นยกแรกสหรัฐพลาดท่าถูกน็อกร่วงกลางเวทีกรรมการนับถึง 8 ส่งผลให้เกิดเงินทุนไหลออกหมดทางต่อสู้เกิดแรงกดดันต่อสถานการณ์คลังของชาติทรัมป์จนแต้มถอยกรูดคลานกลับเข้ามุมไปนั่งพักรีบประกาศเลื่อนอัตราภาษีใหม่ทุกชาติทั่วโลกไป3 เดือนแต่ยังคงดื้อเก็บ 10% 4. ผู้นำสหรัฐเริ่มรู้ตัวว่าพลาดที่เปิดศึกภาษีกับทั้งโลกจึงหวังเรียกคืน75ชาติหันมาเป็นกองเชียร์ฝ่ายตนผ่านการเจรจาลดภาษีนำเข้าแล้วเริ่มยกที่ 2 เลือกดวลเฉพาะกับจีนชาติเดียวโดยประกาศขึ้นภาษีศุลกากรเก็บจากบริษัทของสหรัฐที่นำเข้าสินค้าจากจีนจ่ายในอัตรา 145% ผลออกมาเหมือนเดิมครบ3ประการตลาดหุ้นสหรัฐร่วงหนักพันธบัตรราคาร่วงลงผลตอบแทนบอนด์ยิลด์อัตราพุ่งสูงขึ้นค่าเงินดอลลาร์ลดลงเมื่อเทียบกับทองคำที่พุ่งขึ้นสูงสุดยกที่ 2 นี้แค่จีนชาติเดียวก็สามารถน็อกสหรัฐให้กรรมการนับ 8 ได้อีกครั้งอัตราเงินเฟ้ออเมริกันเสี่ยงสูงจะเกิน 5% จนควบคุมไม่ได้เกิดแรงต่อต้านจากประชาชนล่าสุดบริษัทผู้นำเข้าสินค้ารายใหญ่ในสหรัฐติดต่อขอให้ผู้ผลิตสินค้าในจีนเวียดนามกัมพูชาไทยและที่อื่นๆลดราคาแต่เงียบไม่ได้รับคำตอบบริษัทใหญ่ๆทั่วเอเชียติดต่อเรือขนส่งสินค้าของตนสั่งให้เปลี่ยนเส้นทางไม่ไปยังสหรัฐทำให้ผู้บริโภคชาวอเมริกันซื้อกักตุนสินค้าปัจจัย 4 ในครัวเรือนที่ขาดแคลนฉับพลันชั้นวางของในห้างสรรพสินค้าโล่งราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นสัญญาณเงินเฟ้อเอาไม่อยู่ประเมินว่าประธานาธิบดีปูตินเคยสอนถึงสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐว่าเมื่อเสือต่อสู้กันคนฉลาดจะนั่งดูและสังเกตกลุ่มอาเซียนที่ต้องการลดกำแพงภาษีสหรัฐควรนิ่งเฉยไม่ตอบโต้และยังไม่ควรไปเจรจาตกลงใดๆเล่นสงกรานต์ให้สบายใจถ่วงเวลาไปสัก2 เดือนรอดูผลงานลีลาของฝ่ายจีนว่าจะน็อกสหรัฐอีกกี่ยกจนลุกไม่ขึ้นค่อยเอาผลไม้ไปเยี่ยมขอลดภาษีเหลือ 0% นั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป